เหรอไม่เปียกแน่แล้ว สุดสัป ได้พอไปกันนะพ่อนการเป็นเงินไทยมองมา เงินกีบไปได้เงินกีบหลายเงินกีบนี่ใส่ละเงินกีบไปไว้ซะ น้ำพรต้องไปกับผู้ชายทำไมต้องเพราะว่าจริงแต่กับน้ำพรจะลงลำเดียวกันไม่ได้เรือมันจะลงข้างหนึ่งพี่เก๋คนเดียวเลยเราสามพออีกทีก็ไม่พี่คุณเอามันไว้นะไปนั่งเรือนะครับ ห่อนค่ะ มันจะไปนั่งเรือมันเอาคนที่ตก แตกมันได้ไปนั่งเรือ ไปสิเอาแล้วเนาะไม่สิตกน้ำก่อนดิเดินลงไปเลยจ้า เดินมองไหนลงแต่มองข้างๆเลยไปนั่นมองบันไดสว่างลงไปเลย ยอดเท่าไหร่นะเมื่อกี้เราขี่เรือยอดเท่าไหร่ก่อน ชูชีพอ่ะไปอยากไปเร็ว ไปก่อนไปสกีน้ำเข้าก่อน เดี๋ยวเราจะไปขี่เรือนะครับ ไปถึงเอาไปเสร็จให้คนเลยจ้า โอ้ยขาลมเอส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  โอ้ยตายไปขากินแล้ว เอสโอ้ยโอ้ยเอสโอ้ยเอ้ยดูครับบนฟ้ามีแต่เครื่องบินคุณนะมันหาหมองกินข้าวไม่ได้หาหมองขี้เลือดดูบนฟ้าครับ มีร่มบินแล้วก็มีร่มบินอ๋อบอลลูนหายไปแล้วเดี๋ยวเราต้องมาลองแล้วครับขี่เรือใบยืดใส่ละนี่ปะ เบิ่งกันนะ เป็นบอกว่าให้ยื่นใบกับพี่น้องเรือเลย มันจะเปียก แม่นบ่ถืออันบ่600,000บ่แม่นคนละอัน โรงแรม อันนี้ของโรงแรมหรือเปล่า ตัวนี้ของโรงแรม โอ้อันนี้ของโรงแรมขออภัยเอ็มทั่ว แม่นบ่เจ้านี่บ่ แมน เนี่ยหางยาว เรือหางยาว ให้สิลง เอาลงเลือกเอาน้ำหนัก9 คน ลำหนึ่ง3มื้อนั้น2 4ลำไม่ควรใส่ลำ 2 ลำ 3นี่คือพื้นที่ท่องเที่ยวของบางเวียงนะครับ มีล่องเรือสวัสดีครับเจอกันอีกรอบนึงนะครับมาขี่เรือที่วังเวียงนะครับเวียงจันทร์ไม่ใช่ที่วังเวียงนะครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับเดี๋ยวเรามาขี่เรือที่วังเวียงนะครับไปท่องเที่ยวกับเมืองวังเวียงนะครับผู้โดยสารเรามีอยู่3 คนเยสซี่เปิดหุ่นเหมือนทุกอันปะโอเคเดี๋ยวเราไปดูข้างหน้านะครับว่ามีอะไรบ้างนี่คือเมืองวังเวียงนะครับโอ้ลำนั้นเยอะคนเลยซ้อมเรือครับเดี๋ยวเราจะขี่เรือขึ้นไปก่อนนะครับเราขี่เรือขึ้นไปฝั่งนู้นก่อนเดี๋ยวค่อยบกกลับมานะครับ
ฝีพายนะครับฝีพายชั่วโมงฝีพายโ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 ยฝีพายทีมเรือของบางเวียงนะครับเนื้อเข้าหัวเราเดี๋ยวเรามาดูผู้โดยสารเรานะครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาวโลกครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เมืองวังเวียงสปป.ลาวนะครับมาท่องเที่ยวมาขี่เรือเล่นที่เมืองวังเวียงนะครับบรรยากาศประมาณนี้นะครับบรรยากาศประมาณนี้ดูเมื่อนายขี่เรือขยักด้วยครับกล้องผมเป็นยังไงไทยไปเลยวะตอนนี้ไม่รู้ว่ากล้องผมเป็นไรครับ หรือว่ามีฝุ่นแสบตาครับแสบตามากเลยสงสัยมีฝุ่นถ่ายดูกล้องเลยกล้องไปแสบตาไม่ใช่ความจริงมาเลยไม่รู้เป็นอะไรครับตอนนี้แสบตามากเลยมันจะมีสัมปทานก่อนตั้งอยู่ไปตั้งอยู่ในของน้องแกนที่บอกคนเราฟังวิดีโอชูมือหน่อยเย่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 สุดยอดเลยครับสุดยอดเลยภาพนิ่งไงเขาเนี่ยให้ภาพนิ่งไงให้ภาพนิ่งให้เนี่ยให้ภาพนิ่งให้เนี่ยถ่ายภาพนิ่งให้ด้วยถ่ายอะไรได้เนี่ยโอเคถ่ายภาพถ่ายภาพมันสุดยอดมากเลยยอดมากเลยครับเมืองเดี๋ยวเรามาตัดมาที่ภาพของเรานะครับยังใช้เวลาต่อไปนะครับประมาณเกือบชั่วโมงนะครับที่เรานั่งอยู่บนเรือมันคือแม่น้ำซองนะครับแม่น้ำซองโอ้เป็นแม่น้ำของแม่น้ำซองน้ำซองซองผับปลาซองถุงนี่ไหมแปลว่าน้ำแปลว่าซองแปลว่าถุงสวยมากเลยกูตายกูตายของข้างหลังกูตายด้วยหน่อยกูตายด้วยหน่อยเดี๋ยวเราดูครูหญิงกับครูอย่างก่อนครูเมฆคุณกำลังทายอยู่ข้างหน้ามันคือที่สุดของเมืองลาวนะครับเอเชียสุดยอดครับมันคือการขี่ให้คุ้มค่านะครับหัวละ125 บาทวังเวียงนะครับผู้ใดบ่เคยมาเฝ้ามาสุดยอดผู้ใดบ่เคยมาเฝ้ามาเฮ็ดสวยมากเลยเหมือนอะไรนะเก็บความเหมือนกันก่อนเหมือนเขาอะไรนะเขาอะไรเฮ็ดตะเลี้ยวอยู่เมืองไทยนั่นแหละไม่เฮ็ดเลี้ยวอยู่เมืองลาวเนี่ยฝากถึงพี่น้องชาวเลี้ยวที่อยู่เมืองไทยนะครับมาเฮ็ดเลี้ยวอยู่เมืองลาวเบิ่งได้เพิ่นเดี๋ยวเราจะวนกลับแล้วครับมันคือแอดเวนเจอร์เหลือเกินเดี๋ยวจะเลี้ยวกลับแล้วครับ
ตอนนี้ครูตายหัวใจตุ้มตุ้มๆต่อมๆแล้วครับ เป็นไงตายสบายดีไหมชูมือหน่อยชูมือหน่อยกระเจ้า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 นั่นคือพี่น้องเรานะครับพี่น้องเราสองพี่น้องครับข้างหน้าคือครูยิงกับครูเม่ครับ ไม่ได้มาหาปลานะครับแต่มาขี่เรือเล่น เรายังขี่เรือต่อไปนะครับ ต่อไปเลยครับต่อไปเลยสวยมากเลยไปเลยครับไปเลยชูชูเดี๋ยวไปดูครูเมย์ครับไปแล้วครูเมย์ล่ำครูเมย์ครูหญิงไปแล้วครับไม่รอเราแล้ว เมาดีละตายเนาะมาเสียง มันคือเสน่ห์เมืองลาวครับพี่น้อง แต่น้ำเรือรั่วนิดนึง ไปต่อครับไปต่อยังไม่หยุดครับ พาเราได้หลวงที่5 บาทเดี๋ยวมาดูภูเขาครับภูเขา มาพ่อมานิดนึงเราเลยสวย สงสัยกล้องเราจะอยู่ที่วังเวียงลงไปเทปนี่หมดอยู่วังเวียงเห็นเลยไปเลยดูไปเลย
ก็มืดนะครับประมาณ6:30นะครับ แต่เราก็ยังขี่เรืออยู่นะครับบรรยากาศก็ยังสดใส นี่ก็เริ่มค่ำแล้วนะครับ แรมเราใช่ไหมลูก นี่คือโรงแรมที่เราพักอยู่นะครับ ชั้น 5 1 2 3 4 5 6 โอ้ เราน่าจะอยู่ชั้นที่ 6 ร้านไหน สวัสดีครับสวัสดีครับ มาใช่ป่ะร้านไหนเนี่ยลูกตกลงกับ คือสะพานข้ามนะครับ เดี๋ยวโรงแรมเราอยู่นู่นนะครับ โรงแรมเราอยู่นู่น เขาใส่อะไรอ่ะใส่น้ คอยให้เราแต่ละมือไปซื้อๆวันนี้ยากมือละ100-200ไหมถ้าเกิดเราอยากซื้อเมื่อกี้กันให้ละมือแล้วคุณสุดท้ายเราอยากซื้อมือที่สองเลยเขาเทียจะได้ ำเอาเราเองนะ ทำในมือสุดท้ายเราอยากบริการทั้งมือที่สี่มาเลยเขาแล้วบริการเราเด้อค่ำพอดีนะครับมืดพอดีเลย คุณตาอยู่ในคุณตา มืดแล้วเลี้ยวเวนคนเลย แล้ว โอ้โหสุดยอดเลยครับ เดี๋ยวเราต้องรอสัมภาษณ์หม่อมแม่พรนะครับหม่อมแม่พรชั่วโมงหนึ่งคุ้มค่าอีว่ะอย่าเพิ่งดับเครื่องนะครับอย่าเพิ่งดับเครื่องนะครับเรือคุณหญิงนะครับเรือคุณหญิงมีแต่สาวสวยๆครับชัวร์ ว้าวชนะนะคะ สุดยอดเลยครับ ลงหยาดไปฟังค่ะ เป็นไงบ้าง ไปยูทูบมันดึงขึ้นเนี่ยสนุกไหมคะสนุกค่ะวิวสวยมากเลยโอ้โห ระวังขาระวังขา ขาเดี๋ยวเป็นไงยาย โอ้ยลม ขอบคุณมาก เป็นไงบ้างครับ เป็นไงบ้างครับ เป็นไงบ้าง มีความสุขค่ะ ตื่นเต้นเลยเขาเอาเสือชูชีพครับบัตรเทศไทยน้ำเลยเนาะ ขอบคุณมากค่ะ เกือบใส่ไม่ได้เหมือนกัน เก็บใส่ไม่ได้แม่ควัน เกือบใส่ไม่ได้อะ